แก๊งหมีตัวป่วนวีแบร์เขาออกจิ๊กซอว์มาทุกคนขนาดจิ๊กซอว์ก็คือโอ้โหใหญ่มากเอาไปแขวนตกแต่งในห้องได้เลยนะเดี๋ยวพอมาส่งว่ามีลายอะไรบ้างลายเดี่ยวก็คือมีครบทั้ง3คาแรคเตอร์น้องกิลลี่ก็คือน่ารักมากหรือจะน้องแพนด้าที่คนเรียกว่าแพนน้องไอซ์แบร์ก็คือมีเหมือนกันใครเลือกไม่ได้เนี่ยเขาก็มีลายแบบว่ามาทั้งกวนเลยน้องสีชมพูก็ฟีลแบบเที่ยวทะเลหรือว่าจะเป็นลายซัมเมอร์อันนี้ก็ให้ความสดใสคือเขาจะมาในธีมนักท่องเที่ยวอ่ะแบบเดี่ยวจะเล็กกว่าแบบรวมนะทุกคน 59ส่วนกล่องใหญ่129นะทุกคน สาวกน้องบีแบร์ก็คืออย่าลืมมาเก็บ